สวัสดีครับมาถึง EP ที่111นี้แล้วนะครับผม EP ที่111นี้เรามาทำโลโก้เป็นแบบหยดน้ำอย่างนี้กันดีกว่าครับผมทำยังไงอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกเราก็วาดรูปหยดน้ำของเราขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับโลโก้นี้เราจะใช้วิธีการวาดรูปหยดน้ำอย่างนี้ครับมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool นี้นะครับผมเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมครับลากสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับในขนาดลากเนี่ยให้กดปุ่มชิปไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับผมจากนั้นเราก็พลิกเขาครับให้มาอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็มาที่เครื่องมือลูกศรสีขาวครับ Direct Selection Tool ทำการลากเลือก3 anchor อย่างนี้นะครับผมมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเป็นมุมมนอย่างนี้ครับเท่านี้เราก็ได้รูปหยดน้ำมาแล้วนะครับผมลบพื้นที่สีขาวในวงกลมออกก่อนนะครับเราจะใช้แค่เฉพาะรอบนอกเท่านั้นนะครับมาที่เครื่องแถบเครื่องมือนะครับมาที่ Edit นะครับมาที่ Copy นะครับมาที่ Edit อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกผ่าน In Font นี้นะครับผมทำการย่อรูปหยดน้ำที่เราเพิ่งวางไปเมื่อกี้นะครับให้เล็กกว่าของจริงนะครับซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมมาที่ Edit อีกครั้งหนึ่งมาที่ผ่าน In Font นะครับเพื่อจะวางรูปหยดน้ำเข้าไปอีกครั้งแล้วก็เลือกข้างบนนี้นะครับเลื่อนเขาลงมาให้ชิดกับนี่ครับมุมบนชิดกับบนอย่างนี้นะครับครับแล้วก็มาที่ Edit อีกครั้งหนึ่งเลือกผ่าน In Font นะครับคราวนี้เลือกด้านล่างนี้ดันขึ้นไปครับให้ด้านล่างชนกับด้านล่างอีกครับจากนั้นเราก็จะเลือกทั้งหมดนี้เลยครับผมมาที่เครื่องมือ Shape Builder Tool นี้นะครับผมคราวนี้เราก็จะทำการเลือกพื้นที่ที่เราจะให้เขาเป็นรูปอย่างนี้ขึ้นมาครับตรงนี้ก็เลือกตรงนี้นะครับในส่วนนี้ที่เราไม่ได้เลือกนี่กดปุ่ม delete ลบไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดอีกครั้งนะครับผมมาที่ panel มาที่ถาดสีเนี่ยนะครับเลือกเป็น gradient อย่างนี้ครับเอาเส้นรอบนอกอ่อนนะครับเลือกพื้นที่ตรงกลางนะครับลบเขาออกไปเลยครับจากนั้นก็จะมาที่อันนี้ครับมาที่ gradient นี้นะครับทำการสลับด้านเขาครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะได้โลโก้ตามแบบของเรานะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับยังไงก็ลองเอากลับไปดูไปลองทำดูได้เลยนะครับผมอาจจะทำเป็นรูปอื่นก็ได้ครับที่ไม่ใช่หยดน้ำอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ